สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊กลำปางนะครับอยู่กันในช่องช่างโจ๊กลำปางเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพอดีว่าผมได้ไปเดินห้างไทยวัสดุมานะครับผมซึ่งก็ไปเจอเจ้าปั๊มลมตัวนี้มานะครับเขากำลังลดราคานะครับผมได้มาในราคาที่อ่า1,990 บาทนะครับผมจริงๆแล้วมันแพงกว่านี้นะครับก็เลยซื้อมานะครับแล้วก็ไหนก็ไหนๆนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวเจ้าปั๊มลมตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผมสำหรับปั๊มลมตัวนี้นะครับเป็นของ Giant Tech นะครับผมสำหรับ Giant Tech นั้นก็เป็นแบรนด์ของห้างนะครับก็คือหมายความว่าเป็นแบรนด์ของไทยวัสดุที่เขาตีแบรนด์ผลิตขึ้นมานะครับผมแล้วก็ไปวางขายในห้างเฉพาะห้างเขานะครับผมก็จะมีอยู่นะครับแบรนด์นี้ก็มีเครื่องมือเยอะนะครับผมไปหาดูกันได้นะครับสำหรับปั๊มลมนะครับที่เราใช้กันอยู่นะครับก็มีอยู่3แบบด้วยกันนะครับผมที่เห็นอยู่เป็นประจำเลยนะครับผมก็แบบแรกนะครับผมจะเป็นแบบโบราณหน่อยที่เราเคยใช้กันอยู่นะครับก็คือแบบสายพานนะครับมันก็จะมีตัวมอเตอร์นะครับผมเป็นมอเตอร์แล้วก็เป็นสายพานนะครับหมุนรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ทนมากๆนะครับถ้าใครเคยใช้นะครับจะรู้ดีว่ามันพังค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ปั๊มลมค่อนข้างดีนะครับแต่ข้อเสียของมันนะครับผมคือมีเสียงที่ดังมากๆนะครับผมเรียกว่าคุยอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมถ้าได้เปิดใช้งานเมื่อไหร่แล้วก็วงทีวีวิทยุเรียบร้อยหมดนะครับฟังไม่รู้เรื่องเลยคุยกันไม่ได้เลยนะครับผมและในชนิดที่2นะครับก็คือปั๊มลมประเภทออยล์ฟรีนะครับผมซึ่งมีความตรงข้ามกันกับปั๊มลมตัวสายพานเป็นอย่างมากนะครับผมก็คือออยล์ฟรีเนี่ยมันอาชีพมันก็บอกอยู่แล้วนะครับผมมันไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับผมซึ่งปั๊มลมตัวนี้เป็นปั๊มลมที่มีการทำงานที่ค่อนข้างเบามากๆนะครับสำหรับเสียงนะครับก็เหมาะกับการใช้งานภายในบ้านนะครับผมใช้งานหนักไม่ค่อยได้นะครับผมซึ่งผมเคยซื้อมาลองใช้แล้วก็ใช้ได้ไม่นานนะครับผมสำหรับงานหนักๆอย่างเรานะครับพ่นสีนานๆนะครับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะครับเรียบร้อยนะครับใช้นานๆนะครับมอเตอร์ไหม้นะครับผมซึ่งข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือมันมีราคาที่ค่อนข้างแพงมากๆนะครับผมและชนิดที่3นะครับผมที่เราเห็นกันอยู่ตรงหน้านี้ก็คือปั๊มลมแบบโรตารี่นะครับผมซึ่งเป็นปั๊มที่นิยมใช้กันมากๆนะครับสำหรับเสียงนะครับก็ไม่ดังมากเท่าไหร่นะครับผมก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับปั๊มลมโรตารี่ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ Giant Tech นะครับผมความจุถังลมนะครับผม24 ลิตรนะครับก็เหมาะสำหรับการใช้งานประเภทที่DIY นะครับผมงานไม่หนักมากนะครับผมสามารถที่จะพ่นสีได้นะครับแต่ว่ามันจะปั๊มบ่อยเท่านั้นเองนะครับผมสามารถยิงแม็กลมได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะยิงให้ดูด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเติมลมยางได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการบำรุงรักษากันก่อนนะครับสำหรับปั๊มโรตารี่นะครับเราต้องคอยสังเกตนะครับว่าน้ำมันนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าถ้าตัวน้ำมันแห้งนะครับมันจะทำให้ลูกสูบเกิดความร้อนแล้วก็ติดนะครับทำให้ตัวปั๊มนั้นไม่สามารถที่จะปั๊มได้นะครับผมก็ลูกสูบติดขัดเหมือนตัวเครื่องยนต์รถยนต์นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเวลาที่เพื่อนๆใช้ปั๊มลมทุกชนิดนะครับผมในอากาศเนี่ยจะมีน้ำอยู่นะครับผมเวลาตัวปั๊มลมทำการดูดลมเข้าไปนะครับมันก็จะเกิดเป็นน้ำอยู่ในถังนี้นะครับตัวน้ำนะครับจะเข้าไปแทนที่ในพื้นที่สำหรับกักเก็บลมนะครับผมก็จะทำให้ตัวถังนั้นเก็บลมได้น้อยลงนะครับถ้าเราพ่นสีนะครับบางทีมันจะมีละอองน้ำออกมากับสีนะครับผมออกมาจากลมนะครับมันก็จะทำให้ชิ้นงานของเราเสียหายนะครับผมให้หมดก่อน โอเคครับผมอ่าปั๊มเร็วตัดเร็วนะครับผมก็ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับปั๊มลมของ Giant Tech นะครับผมหรือว่าถ้าใครอยากได้ที่ใหญ่กว่านี้ก็ไปหาซื้อได้นะครับปั๊มลมก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับผมไปเลือกเอานะครับตามร้านขายวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆส่วนใหญ่จะมีนะครับ
สำหรับปั๊มลมนะครับอย่าลืมนะครับผมถ้าเราต้องการที่จะพ่นสีนานๆหน่อยก็50 ลิตรขึ้นไปนะครับคลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาปั๊มลมไว้ติดบ้านนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่างโจ๊กลำปางด้วยนะครับผมสวัสดีครับ